สวัสดีค่ะพ่อเรื่อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำๆตอนนี้ก็มันเป็นหาโมงแรงเราบอกมาหา ที่ พ่อ ไหว เรื่อง เสร็จ มันมาหาโมงหรือ4 โมงนี่แล้วเนาะ ที่ว่างนี่นะ มาหาพ่อเรื่องเรารอบหนึงบ่เห็น ไปงาน ไปไสมากกว่ามือง านนั่นอยู่หัวกระซีมุ่งกลัว บอก ไปงาน 4 โมงกว่า พี่น้องปั๊มไม้ทับเจ้าของ อืม ได้ไปกินท่านหามือแรงที่ได้ไปพี่น้องทั้งพี่น้องทั้งเมียบัดนี่ เงินแพง โน่นน้ำแทงกระตาย โอ้ไปธุระพึ่งมาเนาะ เนี่ยมีแตะคนนั่น จังไดก็ยังมานั่งอยู่ท้ายรถอันเปิ้งเจิ้งคักแถนบ่แม่นระบบาดนี่ ห้วยเสื้อเอาโน่น จุเปียว่ามานั่งดิ บ่แล้ว เป็นยังไงจังมานั่งอยู่ดากรถเก่ง มันสิออก3-1หมด รถจังว่า18มื้อหันแล้ว อืม เป็นไปได้เนาะอยู่ตรงนั้น เออตัวงามกาจาเลยบาดนี้ จ้ะFC บอกว่าให้ไปตามเพราะเรื่องเนี้ยว่าสันหลังมันพาคือมันพาไงเพราะเรื่องฝันบอว่าสันกันเลยมาหลายรอบนี้รอบที่2ร วัน อบที่ แต่ 3 ไปเฮี้ยนนี่บัดไปเฮี้ยนเต่าแม่พุ่นซุ้มเสาพุ่นวันมาเลยไปพุ่นน่ะขึ้น ไปเฮียนสมเสาคุณบอกบ้านเพราะเรื่องกูน่ะ ไปงวดนั่นมันซื้อบ้านในที่63มันออก36 อืม ซื้อเรียกบ่บวกบนบวกล่าง แล้วก็บ่กลับพร้อม บุกลับเอาตรงๆเลย ตรงๆนั่นซื้อ บ้านเลขที่ 63วันที่63 บางที63 มันออกล่าง36 อืมฝัน มัน ว่า ขึ้นก็ได้ไปอีกแล้วไปคุณน่ะเฮียนเอา อืม แต่ไปแปลกเลยเขายกเรียกให้เบิ่งอีกคือขึ้นว่ามื้อวานนี่บ่เขาว่าเขายกป้ายรถ ยกไปรถเส้นหน่อย ไปทะเบียนรถได้หน่อย ขึ้นก็เขาให้เบิ่งอีก ก็เป็นตัวเก่าไหม ตัวใดล่ะ 3790คือเก่า เก่า อ้าว คือเก่า มันเป็นมาย่ำเหรอเพราะเรื่อง จังว่ามื้อนี้รถสวนรถศพกับรถย่ายหน่อยสวนคันแรก โอ้ที่เอาไปจอดอยู่ เพิ่นให้ซื้อคันแรกเลยนี่ แม่ ก็ตัวเดียวกัน3790คือกัน สวนรถสม อืม เรียกคือเอาว่า เอาศูนย์เขามา 90 เพิ่ง37อีก นั่นล่ะ 3790เขียนเอารถเขียนไว้รถ ศูนย์นี่แห้งมากกันจะต้องหวัดนี้ ย่านออก790บ่เรียกมันมา0อยู่แล้วนะงวด ก็เป็น90ก็สิเป็น590หรือ950มันสิอยู่ในนี่ล่ะแต่เรื่อง แม่นอยู่นี่ คิดว่าจังซี่ล่ะ บ่นนี่ได้นี่ล่ะติสาม จ้ะ ตัวนี่ล่ะ แม่น แต่เรียก0มาอยู่แล้วงวด ศูนย์มาแห้งแล้วก็เก่ามาแห้งนี่หมดนี่พอจะมาใส่กันซะบ่ ลายสำนักอยู่ที่ได้ศูนย์เหมือน แม่น เนาะ ค่ะ ตรงกันลายอยู่ ตรงกันหลายเป็นอะไรเรื่องเขียนไว้ ศูนย์หยังเฮากับบ่ทันได้ฮู้ เรื่องฝันว่าเพิ่นในอันความฝันผู้ใดมายกแต่เรื่อง จักเงิน ผู้ ไป หญิงหรือผู้ชาย มือขึ้นนั่นน่ะ ไปจุดทูบให้บอกมันตายอยู่นี่เนาะบอกมันมาหายมาเสียหน้าอยู่ อืม มาหายอยู่แต่จักมันเว้าหยังบ่ดูเรื่องของมัน บอกผม จักมันมาเว้ามันเว้าคอยหรือเปล่าเอาพ่อหมอ อายุเพิ่นเท่าไหร่ล่ะเพิ่น 42 ปี 42 อืมบ่เป็นบ่เขียนลงเลยเหรอบ่เขียนลงเลย ลูกเพิ่นบอก ลูกตัวลูกกกเนาะ โอ้ เกิดพศ2523 วันนี้อันไปบ้านเก่านี่อยู่ดีๆเขาสิยกขึ้นมาให้เบิ่งรถบ่ไปฮะ แม่น สาเหตุหยัง จักสาเหตุหยังคือเหมือนน่ะเขายกมาเรียกมาให้เบิ่ง เห็นหมาเฮาไปคือสิยกรถซั่นดอก ยกให้เบิ่งมันเป็น3790วันนี้2คืนเนี่ยเนาะที่ฝันเห็นเด็กตุ่น เพิ่นมายำบ่ จังว่า3790นี่2คืนย่ำแล้วบัดมื้อนี้แห้งไปเห็นคักบัด แค่เห็นคักจ๋าๆเลยบัดนี้ จ้าๆเลยขั้นแรกเลย ด้วยตัวตัวน่ะติ แม่นเขาสิซื้อขั้นนั้นน่ะขั้นแรก เป็นสั่นบ่คนว่า แม่นถือหลายเที่ยวดิถือหลายคนในน้ำหลายคนเนาะนี่รถสวนสมขั้นแรกนี่ เหมาะ เออ เอาก็ลองฟังเบิ่งเนาะก็ลองเบิ่งหาเทียมันแม่นคือเพิ่นว่าเนาะ แม่นมาเข้ากันกับความฝัน ขั้น เด็ก แรก อืม มักสิแห้งมักสิออก แม่นมันมักสิออก แม่ยกให้4ตัวเลยติ อืม มื้อแรงก็มีงานอีกภารกิจอีกติ นี่ตัวอาบน้ำอาบในเราก็สิไปโมเมนต์ไผ งาน คน อัง เนาะ เนาะพักนี่เนาะ อืม บ่ได้อยู่จักมื้อ
บ่ไปงานหนึงกับงานหนึงอยู่นี่ บ่ว่ากลางคืน 3งานเนี่ยนี่ ปูเฮามาเนี่ยบ่แต่เรื่องปูเฮาน่ะ จักไปจักเป็นผู้คือแม่นหยังอันยกเรียกให้เบิ่ง2คืนเนี่ยกันแล้ว เรามาในแสงในลูกคุณยาย สิแม่นตัวย กเรียกให้เห็น2คืนแล้วแต่เป็นเลขตัวเก่าทุกคืน ย่ำนั่นก็สิปูสิยาตัวคันอยู่ดีๆเพิ่นสิยกขึ้นมาได้จังไดเนาะ ว่าใบโพมันก็อาจจะเริ่มออกแล้วเนาะ แม่น ตามที่ปูบอกแต่เรื่อง คือเลยหลายอย่างนี่ใบโพ แต่ที่เนี่ยก็เลข0นะวะ ศูนย์คือเก่า 0คือเก่า ศูนย์คือเก่า มั่นใจศูนย์ ก็มีศูนย์คือเก่าด้วยล่ะ ก็ เนาะ เก่า0คือเก่าอยู่หั่นเด้อ เนาะมีคือเก่าเนาะ นี่คือเก่า มันก็เข้ากันอยู่ดอก3790มันก็มีอยู่ในของ นี่เลย อันนั้นคือเก่านั่นเด้แม่นเบิดอยู่ในหันเบิด นี่ในเด็กคำนวณกันมี นี่วะ นี่เนาะ90 นี่ว่ามันเก่า0 ก็มีจะ92เนาะ มันมี08นี่ แต่ว่าเลขหลักแต่เรื่องมีได้3หมู่นี่เอามาจับใส่กันเนาะ แม่น3ก็มี นึกว่าน่าจะถือแล้วล่ะเพิ่นมาย่ำนี่ให้วินเอาใน4โตนี่บอกพ่อจับคู่ให้บ่หรือให้ ถ้าเพิ่นสิกลับเอา อืม ถ้าเพิ่นสิซื้อเอา มื้อนี้อันซาเล้งก็ยังบ่ฝันเห็นอยู่แม่นบ่ ฉันเห็นแตะเลขตัวนี้น่ะ2คืนเดือนแล้ว เขียนไว้ในฝันซ้ำนั่น วันซ้ำ สอง 2คืน คืน เดือน ซ้อนเนาะ 3790 ฝันย้ำเนาะ ฝันย่ จุดทูปเมื่อวานในตัวไอ้ก่อน15 ำนั่งหาให้เจ้าเล็กเล่าบ่แตกโป่ง บ่ ออก16 ไม่เกียบแม่นบ่ออก16 แม่ ค่ะออก6นึงออก16 16เลยล่ะ 16กับ58 อันนี้อะไร15 แม่น เอา เป็น มางเลยนี่จ้ะ แน่เขาสิว่าลูกตาเลี้ยงบ่วะมาแต่ใส่อีก เก็บ เนาะ บุญแล้วออก น้องอันนี้ก็ได้ น้องอันนี้ไปล่ำบุญไป ไปร่ำกับปู ถวาย ไป ไปคุณไปล่ำถวายปูห้าไป เอา เนาะนี่แต่เรื่องกันมีเท่านี้เป็นก็ยังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามาย่ำเนาะ อืม มาย่ำ2คืนติดใช่ละ เรียกอันสูตรก็มีอยู่ที่3663บ้านเลขที่เท่า อัน แม่ นี้เดี๋ยวมีอยู่นี่ มีตัว นี่คือเก่า นี่คือเก่า ตามเคยฟันนี่เนาะเพราะเรื่องฟันไปเลขอันเฮี้ยนหลังเก่านี่ ออกทุก ออก เที่ยว ทุเทียบอก แม่น FC ก็ฟังเอาเด้อเพราะเรื่องฟันว่าไปเฮี้ยนหลังเก่าที่อยู่บ้านอื่นเนาะ บ้านเลขที่36เนาะเขียนให้แล้ว หก เนาะ 63 บ้านเลขที่63 13 บ้านเลขที่เก่าเนาะ อืม ให้ว่าเฮี้ยนพ่อเฮี้ยนแม่ เฮียนพ่อเฮียนแม่ ฟันย่ำไหนออกย่ำนั่นเนาะ แม่นบ่ออกบนก็ออกล่าง นั่นเป็นบ่อบาน 63 มันไม่ทับไม่หยังบ่ นี่ตะมู19หั่นตัว หมู่19 นี่นะ กันนั่นละทับ หมู่19นี่จะเริ่มเด้อวันนี้ก็ได้ มันเริ่มติดไว้ ถ้าบ่เป็น90นี่มันเป็น19ทันทีเลยนี่คนแล้ว นั่นเอาไปเพิ่นเบิ่งนั่นตัวบานนี่ แต่เรื่องโชว์อันเก่าน้ำมอเลยอันเก่าไอ้คือเด่นเนาะเดี๋ยวเกิดมาหนานี้กัน ชุดเนียนก้อนกันเลย นี่พัฒนาสุดท้ายเอาเส้นหน่อยสรุปเนี่ย อืม อันนี้ชุดเน้นของแต่เรื่องเนาะ อันเสียนหน่อยบ่ได้มานำสรุปบ่ได้เด้ของคือบ่ได้เนาะเพิ่นว่าจังไดแน่น เพราะว่าในเราเป็นชุดเน้นแต่เรื่องชอบ กันนี่นะกับช่อนี่นะ กับยังฟันอันเก่าคือเก่า ตัวนี้ จ้าอันนี้ก็คือจุดเน้น ตัวนี้ คือ ตัว เรื่องมากจังซี่นะคะ วิ่งศูนย์สินะ วิ่งศูนย์มาบน สรุปเลขพอเรื่องเนาะ บ่ได้ว่ามาบน ศูนย์น่ะมันมาบนล่างได้ อ๋อเพิ่นพอเรื่องเพิ่นให้รูดศูนย์บน นูดศูนย์ บนล่างเลย ศูนย์บนล่าง จ้าทำ มา100%ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเนาะมื้องวดนี่คันบ่ซื้อ ติด เลข ศูน ติด ย์ ศูนย์นี่ บ่ได้แหบเรื่อง ขาย ว่า อยู่หันว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ เนาะ ได้แหบด้วยมันถ่ายอยู่นี่บ่ได้แหบว่าซั่น บ่แหบซ้ำบ่เป็ดค่ะ อืม บ่เป็ด
ก็คือภาษาไทยก็คือบ่ได้กินเนาะ เออ ค่ะถ้าบ่ซื้อติดศูนย์ เอาชุด3ตัวเพิ่นก็มีอยู่ชุดเดียวแขนๆเลยเนาะค่ะ603ค่ะ แม่น 9232อันนี้คือชุดบน ว่าแม่นบ่ได้ว่าสุดบน ชุดนี้ บ่ว่าบ่ได้ว่าบนมันบ่ คือ บ่ พอ ได้ เรื่อง แย บอก ก ว่า603นี่ใจมันเป็นคือจังที่พอเรื่องปล่อยจะเส้นหน่อยจำได้ว่าที่มันออก03วันนั้นค่ะพอเรื่องก็เลยฟันให้เลยค่ะ อ๋อค่ะตัวเน่นคือ03เนาะแต่ว่าเพิ่นมาเขียนไว้หม่องร่องเนาะค่ะ ค่ะ เขียนผิดเขียนผิด เขียนผิดเด้อค่ะ ที่จริงเน้น03 จริงๆแล้วเพิ่นเน้น03ค่ะ นี่รักตุนนะ 06 09 07กันไว้15เนาะ เลขถูก เลขถูกเพิ่นเมื่อวานนี้ โอ้ยมันออกแล้ว เก็บถือกเล่าแต่ว่าบ่ได้ออกเล่า 09ก็มาตรงกันกับพอเรื่องฝัน2คืนติดตัวนี้ โอ้ย มา ดี ย่ำคักๆตัวนี้ ก็มีหมดตัวนี้ครบในหัน ครบตัวเกิดศูนย์เก่านี่ ครบเอาไปอันพอเรื่องฟันดูบัดนี้ฟันซ้ำ2คืน นาสุดท้ายค่ะพอเรื่อง มาสุดท้าย สุดท้ายสี่อีก เดี๋ยววันนี้น้องเปิดให้ สุดท้ายทั้งสี่บ่ ค่ะบัว ว่าแม่น นี่ทั้งนี้แต่เรื่องพับมากกัน นี่บ่ บัว โอ้ยจากสุดท้ายส่งเลยบ่ นี่ไหมเดี๋ยวนี่เด้สุดท้าย โอ้ย สุดท้าย เอาบัดนี้ล่าสุดนี่พอเรื่องเมื่อวานนี่เพิ่นฝันว่ามีคนนี่ยกเลขเป็นป้ายรถขึ้นเนาะค่ะ คือรถเสี้ยนหน่อยเพิ่นวาจั่งสิเลขท้ายรถเสี้ยนหน่อยว่าซั่นค่ะ อืม 3790 ยัง แล้วก็เมื่อคืนฝันต่ออีกฝันว่าไปบ้านเก่าเพิ่นเนาะค่ะบ้านเก่าบ้านเลขที่63หมู่19 หมู่ ค่ะ 19 หมู่19แล้วฝันย่ามใดนี่ออกย่ามนั่นเนาะค่ะ ไปเพิ่นไปฮอดเฮียนแล้วอยู่บ้านขึ้นทั้งเฮียนนี่อยู่ตะลุมเนาะมีคนยกเลขให้เบิ่งอีกซ้ำตัวเก่านี่ นั่น เอา อยู่แต่ลุม เอาล่ะแบบนี้ก็คือแสดงว่าปู่ย่านี่เพิ่นสิมาย่ำเนาะค่ะเนาะ อืม มาย่ำเลขตัวเก่าแม่นบ่ แม่น มาย่ำซ้ำเพิ่นมาย่ำนะ ตามเพิ่นมาย้ำนะแต่ไปเห็นมันสองเที่ยวขึ้นแล้วนี่เลขตุน สองเที่ยวแล้วเอาฟังดีๆเด้อ FC ค่ะ จับเอาแน่นี่รถ ให้จับเอาในนี่ให้ว่นเอาในนี่ล่ะค่ะว่นเอาเลยนะคะ ก็สมัครเล่นเอาศูนย์ใส่3ตัวนี่กันได้ ค่ะ วิธีจับเอานี้ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ 790บ่ 3790หรือสิเอาจับออกมาก็37 79ก็ได้90 790ก็ได้หรือสิเอา0ไปวิ่งก็ เอ คือ อว่าสั้นเอาศูนย์นี่ไป 0 วิ่งใส่ 03 07 09 ค่ะเอาไปวิ่งใส่ในหัน เพราะว่าชุดนี้เฮาก็มีอยู่แล้วเฮ็ดไว้ให้หมดแล้วเลข ก็เขาไปตรงกันหมดอยู่ อืม เนาะ แม่น เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ มันนี่วันที่เท่าไหร่วะ อันนี้ก็คือแนวทางเนาะค่ะเนาะ ที่7บ่ เป็นแนวทาง 11 เท่านั้นเนาะค่ะ ยัง10มื้อ เหลืออีกบ่กี่มือ 10มื้อ มื้อนี้วันที่หยัง วันที่7 วันที่7ค่ะเดี๋ยวอีกอยู่10 10 มื้ มื้ อ อ10มื้อ9มื้อ 10 โอ้ มื้อที่ มัน 10ก็ออก 17เนาะ มันออก17เนาะ เหลืออีกอยู่10มื้อค่ะ อืม ก็สิได้รู้กันลาบานนี้ว่า อืม มันสิมาตัวใดเนาะค่ะ แม่น สิมาบ้านเลขที่หรือสิมาที่เพิ่นยกให้เบิงเป็นป้าย2มือซ้อนเนาะค่ะ ยกขึ้นมาคือป้ายแต่ว่าหันไปตรงกับทะเบียนรถของเสี้ยนหน่อยค่ะ ตรง เอา กัน บา กับ นนี้ รถแก๊สศพพร้อม เนี่ยตรง เออ ตรงกับรถแก รถแก๊สศพสวน สวนเป็นสวน สวน คือ รถ คื เส้ อน น้อย ขั้นแรกเนาะ ขั้นแรกเขาเอา ขั้นแรกเพิ่นว่ามันแห้ง แม่น ค่ะ ซื้อเอารถ มันแห้ง นี่แหละก็3790คือกัน นั่นล่ะก็ลองไป จับเบิ่ง เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จับลอตเตอรี่ร้องเบิ่ง อืมเอาขันแคบหน้าจอไว้แล้วกะสิขอรบกวนพ่อเรื่องเท่านี้เนาะค่ะเนาะมันคำแล้ว ให้พ่อเรื่องเพิ่นไปหาเกียร์ไก่ก่อนเนาะมันคำ พอกันไหมในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับครับคลิปนี้กะขอจบแค่นี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ ส พ่อ วัส เรื่อง ดีครับ